ชัยภูมิประจักษ์ครับพี่ผิวตางานสาดดอนวัดเฮ้เฮ้เฮ้โอ้ยมันสายตาสายโขกเลยอีสาวกว่าเฮ้เฮ้เฮ้บริษัทพัฒนาสังฆทานคุณพิจารณาคุณประกอบคุณประกอบอะไรต่างๆนะครับกิจการบุญการบวชพี่น้องกิจการบุญบุญเลยครับเฮ็ดแต่ละคนเฮาค่ะมันมีความสุขกับพี่น้องจ้าเฮ็ดเฮ็ดเฮ็ดอายุมาอาศัยมาโลกกันหน่อยอาทิตย์เดียวใส่แล้วคุณโดนใส่โดนหนาเยอะเยอะมาใส่เยอะ